ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีนำเข้าทุกประเทศไม่ต้องการสหรัฐอีกผลักดันการปกครองโลกแบบร่วมมือสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันแบบลึกๆและเป็นกันเองเกี่ยวกับสิ่งที่หลายคนเรียกว่าวิกฤตโลกหันหลังให้ทรัมป์หรือก็คือผลกระทบที่เกิดจากนโยบายทรัมป์ต่อเวทีโลกณปัจจุบันปี 2025 ว่าเป็นอย่างไรจริงๆและเราควรมองมันอย่างไร 1. ภาพรวมวิกฤตโลกหันหลังให้ทรัมป์ตอนนี้สถานะปัจจุบันให้ผมขอเริ่มจากภาพรวมปัจจุบันก่อนครับตามรายงาน IMF ฉบับล่าสุด World Economic Outlook ชี้ชัดว่าแนวทางภาษีและมาตรการการค้าที่ทรัมป์ประกาศนั้นสร้างความไม่แน่นอนทางนโยบาย Policy Uncertainty สูงมากซึ่งกำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างจริงจังในเชิงตัวเลข IMF คาดการเติบโตเศรษฐกิจโลกในปี 2025 ลดลงเหลือ 2.8% จากเดิมประมาณ 3.3% อีกทั้ง IMF เตือนว่าความเสี่ยงด้านเสถียรภาพทางการเงินโลกเพิ่มขึ้นเนื่องจากภาวะการค้า tariffs รุนแรงและความไม่แน่นอนแต่ในรายงานถัดมาล่าสุด IMF ปรับเพิ่มประมาณการเติบโตอีกครั้งเป็น 3.0% ในปี 2025 แปลว่าแรงกระแทกยังมีแต่โลกก็แสดงสัญญาณยืดหยุ่นขึ้นบ้างอย่างไรก็ดี IMF ยังเตือนว่าความเสี่ยงยังอยู่ด้านลบ downside risk นโยบายสหรัฐอาจพลิกไปพลิกมาได้และหากมีมาตรการภาษีเพิ่มหรือความไม่แน่นอนมากขึ้นผลกระทบอาจกลับมาอีกหนักมาดูสาเหตุที่ 2 อะไรที่ผลักดันให้เกิดวิกฤตแบบนี้ปัจจัยหลักมาดูกันว่าอะไรคือแรงขับหรือ drivers ที่ทำให้โลกดูเหมือนหันหลังให้แนวทางของทรัมป์ภาษีและสงครามการค้าทรัมป์ประกาศเก็บภาษีนำเข้าหรือ tariffs ในวงกว้างมากซึ่งภาษีบางส่วนสูงสุดในรอบ100 ปีซึ่งเพิ่มต้นทุนการนำเข้าและทำให้ห่วงโซ่อุปทานโลกหรือ global supply chain ผันผวนอย่างสูงความไม่แน่นอนในนโยบายการค้าหรือไม่รู้ว่าคราวหน้าเขาจะขึ้นภาษีอีกหรือไม่ทำให้บริษัทต่างประเทศชะลอการลงทุนหรือระมัดระวังมากขึ้นเสถียรภาพการเงินโลกหรือ Global Financial Stability IMF ระบุว่ามีแรงกดดันทางการเงินประเทศตลาดเกิดใหม่หรือ Emerging Markets ที่มีหนี้มากอาจเจอปัญหา Refinance ในสภาวะที่ต้นทุนการกู้เงินสูงขึ้นการเคลื่อนย้ายเงินทุนหรือ Capital Flows มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเมื่อความไม่แน่นอนในนโยบายการค้าเป็นตัวแปรสำคัญภูมิรัฐศาสตร์และระเบียบโลกหรือ Geopolitics and Global Order ที่กำลังถูกรีเซ็ต IMF และนักเศรษฐศาสตร์หลายคนมองว่าโลกอาจกำลังเข้าสู่ยุคใหม่หรือ A New Era ซึ่งระบบการค้าแบบเดิมที่เน้นการเปิดเสรีหรือ Multilateralism อาจถูกท้าทายมากขึ้นภูมิรัฐศาสตร์มีแรงตึงเครียดมากขึ้นระหว่างสหรัฐจีนและประเทศอื่นๆต้องปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนสิ่งแวดล้อมและต้นทุนด้านสังคมนโยบายภาษีและมาตรการค้าที่เข้มงวดอาจไม่สอดคล้องกับเป้าหมายโลกในด้านสิ่งแวดล้อมเช่นการลดโลกร้อนเมื่อประเทศต่างๆถูกเบนเข็มสู่มาตรการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจภายในก่อนการให้ความสำคัญกับข้อผูกพันระหว่างประเทศความร่วมมือระหว่างประเทศในระดับ Multilateral อาจอ่อนแรงถ้าประเทศต่างๆมองว่าผลประโยชน์ระหว่างประเทศมากกว่าสิ่งที่เป็นภาระร่วมของโลกหรือ Global Public Good ไปต่อกันเลยข้อ 3 ภาพเปรียบเทียบตัวอย่างทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเพื่อให้มันไม่เป็นแค่ศัพท์วิชาการผมขอใช้เปรียบเทียบ 2-3 แบบเปรียบเทียบกับแม่น้ำไหลนึกภาพโลกเป็นแม่น้ำการค้าเมื่อนานมาแล้วน้ำไหลอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคมากนักทุกประเทศดื่มน้ำได้
น้ำไหลไปทั่วระบบการค้าเสรีแต่ทรัมป์มากับเขื่อนภาษีทำให้แม่น้ำถูกเบี่ยงทางบางส่วนไหลไปด้านอื่นบางส่วนก็ชะงักทำให้ประเทศหลายประเทศที่เคยพึ่งพาน้ำการค้าต้องหาทางใหม่หรือเปรียบกับบ้านที่พังบางส่วนสมมุติคุณมีบ้านใหญ่แต่ทรัมป์มากับนโยบายภาษีเหมือนหินก้อนใหญ่โยนใส่หลังคาบ้านมันอาจจะไม่ได้ทำให้บ้านพังทั้งหลังทันทีแต่ทำให้หลังคามีรอยร้าวเสี่ยงพังในอนาคตและคุณต้องซ่อมเป็นการเตือนให้คุณปรับปรุงโครงสร้างบ้านระบบเศรษฐกิจโลกให้แข็งแรงและยืดหยุ่นขึ้นตัวอย่างประเทศที่ได้รับผลกระทบประเทศเศรษฐกิจใหญ่อย่างเยอรมนี IMF ลดคาดการณ์การเติบโตลงมากโดยบางทีอาจแทบไม่เติบโตเลยในบางปีจากแรงกดดันทางการค้าหรือในมุมบริษัทข้ามชาติอาจชะลอลงการลงทุนเพราะกลัวไม่รู้ว่าคราวหน้าอเมริกาจะขึ้นภาษีอีกหรือไม่เหมือนนักผจญภัยที่ลังเลจะเดินต่อเพราะไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นหลุมลึกหรือไม่ก็อาจจะทำให้การตัดสินใจช้าเฉยลงมานะฮะหัวข้อที่ 4 แนวโน้มล่าสุดโลกยังไม่ได้ปลอดภัยแต่มีสัญญาณบางอย่างสถานะวิกฤตยังไม่จบแบบชัดเจนแต่มีการเคลื่อนไหวบางอย่างที่น่าสังเกตตามรายงานฉบับใหม่กว่ากลางปี 2025 IMF ปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตโลกเป็น 3.0% แทน 2.8% ที่เคยคาดไว้ในต้นปีแปลว่าโลกบางส่วนยังอยู่รอดได้และแรงกระแทกจากภาษีอาจไม่รุนแรงเท่าที่หลายคนกลัวอย่างไรก็ตาม IMF เองเน้นว่าความเสถียรภาพการเงินโลกยังเป็นจุดอ่อนโดยเฉพาะประเทศที่มีหนี้สูงหรือทุนไหลย้อน Capital Flight เมื่อความเชื่อมั่นลดลงสถาบันเศรษฐกิจอื่นเช่น SCB EIC ของไทยให้ความเห็นว่าผลกระทบเชิงระยะกลางของนโยบายทรัมป์ Tariff และความไม่แน่นอนอาจฉุดการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมและลดการเติบโตของโลกในปี 2025 ถึง 2026 5. ข้อสังเกตในมุมโลกหันหลังจริงหรือเกินจริงหันหลังให้ทรัมป์ไม่ได้แปลว่าทุกประเทศไม่ต้องการสหรัฐอีกแต่อาจหมายถึงหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามกับรูปแบบการนำแบบทรัมป์การค้าไม่มั่นคงความเสี่ยงสูงและการทำตามกติการะหว่างประเทศอาจเปลี่ยนแปลงได้ง่ายบางประเทศอาจเลือกปรับกลยุทธ์ไม่เชื่อสิ่งเดียวกับสหรัฐอย่างสิ้นเชิงอีกแล้วแต่กระจายความเสี่ยงไปค้ากับจีนเอเชียหรือรวมกลุ่มกับพันธมิตรอื่นโลกอาจกำลังรีเซ็ตโครงสร้างเศรษฐกิจระหว่างประเทศหากนโยบายทรัมป์ยังอยู่ยาวอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบการค้าโลกต่อที่ข้อ 6 ความเสี่ยงและผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น worst case best case ความเสี่ยง downside ถ้าทรัมป์ประกาศภาษีเพิ่มอีกอาจส่งผลให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวหนักหรือทำให้ตลาดการเงินโลกผันผวนความไม่แน่นอนของนโยบายอาจทำให้บริษัทใหญ่ชะลอการลงทุนระยะยาวส่งผลต่อนวัตกรรมและการเติบโตประเทศตลาดเกิดใหม่ที่มีหนี้สูงอาจเผชิญปัญหาภาระดอกเบี้ย refinance ลำบากหากความร่วมมือระหว่างประเทศอ่อนแอลง multilateral cooperation อาจทำให้ประเด็นสำคัญเช่นโลกร้อนสถาบันสิทธิมนุษยชนถูกละเลยมากขึ้นโอกาส upside โลกอาจสร้างระบบการค้าใหม่ที่ยืดหยุ่นมากขึ้นประเทศต่างๆกระจายพันธมิตรและห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain มากขึ้นความท้าทายอาจกระตุ้นให้สถาบันระหว่างประเทศแข็งแกร่งขึ้นหรือเกิดความร่วมมือในรูปแบบใหม่เช่นกลุ่มประเทศเอเชียละตินอเมริกาบริษัทและประเทศที่เตรียมตัวดีสามารถใช้โอกาสนี้พลิกกลยุทธ์การค้าเช่นย้ายห่วงโซ่การผลิตลงทุนในเทคโนโลยีหรือสร้างความมั่นคงในตลาดใหม่ประชาชนและภาคสังคมอาจผลักดันให้ความรับผิดชอบระหว่างประเทศหรือ global responsibility มีบทบาทมากขึ้นเช่นความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมความเป็นธรรมทางการค้าข้อที่ 7 แนะนำแนวทางรับมือสิ่งที่โลกและแต่ละประเทศควรทำ
จากสถานะปัจจุบันผมขอแนะนำแนวทางเชิงกลยุทธ์ 4-5 ข้อ ที่ทั้งประเทศใหญ่และเล็กสามารถนำไปใช้ได้ สร้างความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain resilience บริษัทข้ามชาติควรสำรวจทางเลือก China Plus One หรือประเทศอื่นๆ เพื่อกระจายความเสี่ยง ประเทศต่างๆ ควรส่งเสริมการผลิตภายในบางอุตสาหกรรมสำคัญ เพื่อไม่พึ่งพาการนำเข้าเพียงแหล่งเดียว เสริมการเจรจาเชิงพาณิชย์ระหว่างประเทศ ประเทศควรให้ความสำคัญกับข้อตกลงพาณิชย์แบบพหุภาคี และภูมิภาค เพื่อสร้างเสถียรภาพ ใช้เวทีระหว่างประเทศ เช่น WTO IMF เพื่อผลักดันให้มีระบบที่คาดเดาได้มากขึ้น หรือ predictable trading system สนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจที่ยั่งยืน รวมประเด็นสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ในนโยบายการค้า ให้ประเทศต่างๆ ไม่เน้นแค่ผลประโยชน์เศรษฐกิจระยะสั้น แต่คำนึงถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีสะอาด พลังงานหมุนเวียน และนวัตกรรม ซึ่งช่วยลดผลกระทบเชิงลบของนโยบายการค้าแบบเสี่ยงสูง เสริมความร่วมมือด้านการเงินระหว่างประเทศ สถาบันระหว่างประเทศ IMF ธนาคารโลก เป็นต้น ควรออกแบบโครงการช่วยเหลือประเทศที่เปราะบาง เพื่อรับมือกับแรงกระแทกจากภาษี และต้นทุนทางการเงิน ประเทศตลาดเกิดใหม่ ควรเสริมฐานการเงินภายใน ลดความเสี่ยงจากเงินไหลเข้าออก โดยการสร้างเงินออมสำรอง หรือ reserves และการเข้มแข็งของภาคธนาคาร ผลักดันการปกครองโลกแบบร่วมมือ หรือ multilateral governance ประเทศควรใช้บทบาทในเวทีระหว่างประเทศให้แข็งแรงขึ้น เพื่อผลักดันให้สถาบันระหว่างประเทศกลับมาทรงอิทธิพล หรือปรับตัวให้ทันกับโลกยุคใหม่ ประชาคมโลกควรเน้นเรื่องภาระร่วม เช่น โลกร้อน ความเหลื่อมล้ำ สิทธิมนุษยชนให้มากขึ้น เพื่อให้ความร่วมมือระหว่างประเทศไม่ได้อยู่แต่เรื่องผลประโยชน์เศรษฐกิจเพียงเท่านั้น สุดท้าย 8. ข้อคิดและบทสรุป สถานะปัจจุบัน ใช่ครับ โลกกำลังเผชิญวิกฤตบางรูปแบบจากแนวทางทรัมป์ โดยเฉพาะเรื่องการค้าและความไม่แน่นอนทางนโยบาย แต่ไม่ใช่วิกฤตแบบสิ้นหวังทั้งหมด เพราะยังมีสัญญาณของการฟื้นตัว หรือว่า resilience บ้าง หันหลังให้ทรัมป์ไม่ได้หมายความว่าทุกประเทศเกลียดสหรัฐ หรือไม่ต้องการค้ากับสหรัฐอีก แต่เป็นการตั้งคำถามกับรูปแบบการนำแบบเสี่ยงสูง และมองหาทางเลือกหรือกลยุทธ์เสริม ทางออกที่ดีที่สุดคือการร่วมมือระหว่างประเทศ สร้างความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทาน และลงทุนในเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เพื่อให้โลกไม่ตกอยู่ในวงจรของภาษี และความไม่แน่นอนแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า บทบาทของไทยและประเทศเล็กๆ ประเทศอย่างไทยสามารถใช้โอกาสนี้ในการกระจายพันธมิตรทางการค้า เจรจาพันธมิตรใหม่ และเตรียมพร้อมรับผลกระทบ เพื่อไม่ให้ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกแรงกดดันเพียงอย่างเดียว ผมหวังว่าการอัปเดตสถานะวิกฤตโลกแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจภาพใหญ่ของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และเห็นว่าทางออกมันไม่ได้ง่าย แต่ก็มีหนทางถ้าทุกฝ่ายร่วมมือ และตระหนักถึงความเสี่ยง ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ครั้งหน้า